จากดูตัวมลพิษทางอากาศไปแล้วนะครับที่ยังอยู่กระดานชุดเดิมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนเพราะขี้เกียจเขียนใหม่นั่นเองโอเคทีนี้เรามาดูมลพิษตัวที่2ครับก็คือมลพิษทางน้ำนะฮะแน่นอนฮะว่าเราปล่อยสารต่างๆลงไปในแม่น้ำลำคลองนะฮะทิ้งขยะกันลงไปอะไรกันเยอะแยะน้ำต้องส่งผลกระทบแน่นอนอยู่แล้วทีนี้เรามาดูหัวข้อแรกก่อนของน้ำว่าอะไรฮะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำสาเหตุเลยเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันก็จะแบ่งออกมาเป็นอยู่ไม่กี่ตัวนะฮะตั้งแต่กลุ่มแรกสุดถ้าเกิดดูจากในหนังสือนะครับที่เริ่มต้นจากตัวที่เป็นสารเคมีนะไอสารชีวภาพก็สารชีวภาพไปเช่นพวกขยะอะไรก็ว่ากันไปแต่เราดูตัวที่มีผลต่อความสะอาดของน้ำโดยรวมนะครับโอเคป่ะคือจริงๆอย่างเช่นเราทิ้งถุงพลาสติกลงไปในน้ำอะไรเงี้ยมันก็มีผลนะฮะแต่ว่าผลมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่ากับทิ้งพวกนี้ลงไปที่เหลือนะฮะอย่างเช่นตัวแรกเลยก็คือกลุ่มของผงซักฟอกนะฮะผงซักฟอกนะครับในผงซักฟอกนะฮะจะมีสารประกอบตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าสารประกอบฟอสเฟตนะฮะซึ่งสารฟอสเฟตเนี่ยเราใส่ลงไปเพื่อลดความกระด้างของน้ำนะครับแม้ว่าจริงๆแล้วน้ำที่เราใช้อยู่จะไม่กระด้างก็ตามแต่ว่าน้ำที่เราใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหรือจะเป็นน้ำบาดาลก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็จะมีกลุ่มของไอออนแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยปนอยู่ด้วยการใส่สารฟอสเฟตลงไปก็คือสารฟอสเฟตเนี่ยจะไปแย่งจับกับแคลเซียมกับแมกนีเซียมเหล่านั้นทำให้พวกนั้นเนี่ยมันตกเป็นตะกอนลงไปนะครับแล้วก็จะไม่ยุ่งกับกิจกรรมที่การชาล้างก็จะเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นตัวสารฟอสเฟตเนี่ยมันมีโทษนะฮะที่นี่มันมีโทษต่อน้ำยังไงนะครับเราต้องเกริ่นก่อนนะฮะว่าจริงๆแล้วอากาศเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบอากาศเราดูจากองค์ประกอบในอากาศที่มันผิดเพี้ยนถูกป่ะจากเดิมที่มีแต่ไนโตรเจนออกซิเจนแล้วก็พวกแก๊สเฉื่อย CO2 อะไรเงี้ยก็พวกหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดมีอะไรไปปนเนี่ยเราถือว่าพวกนั้นเนี่ยถ้ามันปนแล้วก็อยู่กันดีๆก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดปนแล้วอยู่แล้วมีพิษนะฮะมีโทษต่อสิ่งมีชีวิตด้วยก็จะถือว่าเป็นมลพิษนะฮะลักษณะน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำก็จะมี H2O เป็นหลักแต่ในน้ำไม่ได้มีแค่ H2O ถูกไหมฮะมันก็จะมีออกซิเจนมีสิ่งมีชีวิตมีอะไรอยู่กันในนั้นเต็มไปหมดนะเพราะฉะนั้นคุณภาพของน้ำดูยังไงเราใช้การวัดคุณภาพของน้ำอยู่หลากหลายนะครับแต่หัวใจของคุณภาพน้ำก็คือการดูจากออกซิเจนโอเคไหมก็คือการดูจากออกซิเจนว่าสารน้ำตัวอย่างตรงนั้นน้ำณจุดชุมชนตรงนั้นมีออกซิเจนที่มากหรือน้อยขนาดไหนนะฮะซึ่งฟอสเฟตเนี่ยลงไปลดออกซิเจนยังไงนะครับพี่เล่าให้ฟังนิดนึงว่าฟอสเฟตเนี่ยจะลงไปเป็นปุ๋ยของสิ่งมีชีวิตก็คือพืชน้ำถูกป่ะพืชก็คือพืชนะฮะพืชต้องการธาตุอาหารหลักอยู่3ตัวคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมใช่ไหมฮะท่องว่า NPK สมัยก่อนพี่เป็นเด็กท่องนี้นะฮะแต่ตัวนี้มีฟอสฟอรัสฟอสเฟตมีฟอสฟอรัสนะฮะบางคนบอกเห็นฟอสเฟตเนี่ยฟอสฟอรัสยังไงวะมันเป็นสารประกอบนะเป็นไอออนประกอบนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะฮะมันก็มีฟอสฟอรัสที่ปนอยู่ด้วยทีนี้พวกสิ่งมีชีวิตพืชน้ำโอ้โหเปรมเลยฮะบุฟเฟ่เลยนะประซัดกันเลยฮะเต็มที่เลยฮะนะทีนี้กินเร็วก็โตเร็วฮะแต่โตเร็วก็เป็นไงฮะโตเร็วก็ตายเร็วครับโตเร็วก็ตายเร็วทีนี้ตายเร็วแล้วไงตายเร็วแล้วก็ต้องเอามาออกซิเจนในน้ำก็ต้องพวกแบคทีเรียในน้ำต่างๆก็ต้องมาย่อยสลายทีนี้แบคทีเรียมี2ชนิดนะฮะก็คือแบคทีเรียที่ย่อยสลายโดยใช้ออกซิเจนกับแบคทีเรียที่ไม่ใช้นะฮะตอนแรกเนี่ยมันจะใช้ก่อนนะคือใช้ออกซิเจนเพราะมันย่อยได้ง่ายกว่ามันก็ย่อยไปนะย่อยสลายไปสักพักหนึ่งออกซิเจนเริ่มเหลือน้อยมันก็จะเลือกใช้กรณีที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนในการย่อยสลายแทนนะซึ่งเราก็จะเรียกกระบวนการว่าแอนโรบิกแอนาโรบิกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหนังสือมีนะนะฮะที่พอย่อยสลายปุ๊บอีพวกที่มันไม่ใช้ออกซิเจนแล้วมันย่อยออกมามันก็จะได้แก๊สไข่เน่านะฮะได้แก๊สไข่เน่าได้สีสันอะไรที่เราอาจจะไม่น่าดูนะน้ำดำก็จะเกิดกลิ่นเหม็นก็จะมาตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นเหม็นนะฮะกลิ่นเหม็นกับน้ำดำก็มาจากจุดแรกสุดก็คือออกซิเจนในน้ำมันเริ่มลดน้อยลงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของฟอสเฟตข้อเสียของกลุ่มฟอสเฟตนะคือพืชโตเร็วตายเร็วนะครับสามารถทดสอบฟอสเฟตได้โดยการใช้กลุ่มของสารแอมโมเนียมโมลิบิเดตนะฮะประมาณนั้นนะครับนอกจากนี้นะครับกลุ่มเพสติไซด์หรือกลุ่มพวกวัตถุมีพิษนะครับพวกสารเคมี DDT นะฮะพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าวัชพืชต่างๆก็มีผลต่อการทำให้น้ำเป็นพิษเช่นเดียวกันนะครับเพราะอย่าลืมว่า
การที่น้ำจะเป็นพิษนะครับต้องจัดการต้องสลายถูกไหมฮะต้องจัดการต้องสลายพิษเหล่านั้นออกไปนะการจัดการการสลายพิษเหล่านั้นออกไปก็ต้องใช้ออกซิเจนหมดเพราะออกซิเจนก็จะต้องใช้เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นหลักๆพี่กิจเขียน2 อย่างนะเพสติไซด์แต่จริงก็มีมากกว่านี้นะครับนะถุงพลาสติกขยะอะไรก็ใช่นะฮะแต่2ตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยที่จะส่งผลกระทบต่อน้ำแบบแรงๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูการวัดของคุณภาพของน้ำ quality การวัดคุณภาพของน้ำทำได้ด้วยการอยู่3 วิธีอันนี้เราวัดที่ออกซิเจนนะออกซิเจนนะก็วัดได้ด้วยวิธีการที่1คือ DO 2คือ BOD นะฮะและ3คือ COD 3 วิธีนะฮะ3 วิธีนอกจากนี้มีอีกไหมมีอีกนะหนังสือพยายามเขียนไว้ให้ก็คือเช่นวัดความเค็มนะฮะวัดความโปร่งแสงวัดค่า pH วัดอุณหภูมิวัดปริมาณของแข็งที่กระจายตัวอยู่ในน้ำโอ้ตั้งหลายอย่างเลยฮะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจโอเคไหมหนูไม่ได้ทำถ้าหนูเรียนวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมอ่ะต้องเรียนพวกนี้แบบเพียวๆเลยเยอะแยะเลยมากมายนะฮะใช้เซคิดิสใช้อะไรโอ้โปรไปหมดนะรู้จักเซคิดิสไหมนะครับของวิชาชีวะนะผมไปใช้ตอนม.4 กันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเคมีเราก็ไม่ได้อะไรอ่ะก็เลยต้องเรียกว่าเราก็ไม่ได้ไปมองตรงนั้นสักเท่าไหร่นะเคมีก็จะมองปฏิกิริยาเคมีที่จะเกิดมากกว่าลักษณะทางกายภาพถูกป่ะเช่นพวกโปร่งแสงอะไรเงี้ยเป็นลักษณะทางกายภาพมากกว่านะแต่ความเค็มเป็นเคมีนะ pH เป็นเคมีนะแต่วัดยังไงก็ใช้วิธีการของแต่ละอันนะเราไปเสิร์ช Google ดูแล้วกันนะฮะทีนี้เรามาดูวิธีการวัดตรงนี้ที่จะถูกใช้มากกว่าแน่นอนนะฮะก็คือตัวแรกสุดก็คือการวัด DO ในหนังสือเขียน dissolved oxygen มันคือออกซิเจนที่ละลายตัวอยู่ในละลายอยู่ในน้ำการจะหา DO ก็ต้องเอาไปไตรเตรตนะการไตรเตรตคือการให้สารนั้นทำปฏิกิริยากันแบบพอดีนะฮะทำแบบยามพอดีคือไม่ใช่ใช้ปริมาณใช้ปริมาตรเท่ากันนะฮะแต่ใช้ทำปฏิกิริยาได้พอดีกันนะฮะซึ่งใน DO ในที่นี้ที่ตั้งสูตรไว้ให้นะครับ DO สามารถคำนวณได้โดยการนำกระบวนการเยอะนะน้ำก็ไปผ่าน1 2 3 4อะไรเต็มไปหมดเลยหนังสือมีว่าต้องไปทำอะไรบ้างนะฮะแต่สุดท้ายก็เอาไปไตรเตรตกับสารประกอบที่ชื่อว่าโซเดียมไทโอซัลเฟตนะฮะNa2S2S2O3 นะฮะใช่ไหมจำสูตรไม่ได้นะครับมาแหละนะฮะNa2S2S2O3 นะฮะก็คือใช้กับโซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับซึ่งDO จะคำนวณได้โดยการใช้สมการตรงนี้ครับก็คือ 8,000 นะฮะ 8,000 นะครับคูณ mv นะฮะ mv แล้วก็ส่วนด้วย v น้ำนะโดย m ตัวนี้คือความเข้มข้นของนะฮะความเข้มข้นของ N2S2O O3 ใช่ไหมนะฮะ O อะไรนะ O3 นะฮะ O3 O3 นะครับ 8,000 นะฮะ mv นะฮะแล้วก็ส่วนด้วย v ของ H2O นะฮะก็มีสูตรง่ายๆประมาณนี้นะครับนะฮะโอเคนะก่อนสูตรถูกไหมเนี่ยจำไม่เคยได้เลยถูกแล้วครับถูกไหมครับโอเค 8,000 mv คูณด้วย v น้ำนะฮะได้หารด้วย v น้ำ v ตัวนี้คือ v ของ N2S2O3 อันนี้ความเข้มข้นนะฮะความเข้มข้นต้องใช้หน่วยที่เรียกว่าโมลาร์คือโมลต่อลิตรนะโมลต่อลิตรซึ่งในม.ต้นยังไม่มีนะครับในม.ต้นยังไม่มีแต่ม.ปลายก็จะมีให้เรียนนะก็อันนี้ก็จะเป็นสมการหลักที่ให้เลือกใช้นะครับในการหา DO นะครับในการหา DO นะฮะหรือถ้าเกิดคิดแบบม.4 คิดด้วยวิธีการปริมาณสารสัมพันธ์ก็ได้แต่ก็อ่วมเหมือนกันเพราะว่ามันต้องเทียบขั้นมาเต็มหมดเลยนะฮะก็เรียกว่าเอาเรื่องกันนะฮะขึ้นเรื่องกันนะฮะโอเคประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็น BOD นะฮะ BOD ก็คือเกิดจากการวัดเดลต้าของ DO ครับนะเดลต้า DO เขียนนี้นะฮะเดลต้า DO นะฮะเดลต้า DO ที่เกิดขึ้นคือเดลต้า5 วันนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอา DO นะฮะเราก็จะเอา DO ของ
วันแรกนะฮะวันที่0ตั้งลบด้วย DO ของวันที่5 BOD มาจากคำว่า bio นะฮะ biochemical ถูกไหมฮะ biochemical oxygen demand นะครับก็คือปริมาณออกซิเจนที่สารชีวะนะฮะก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะฮะต้องการนะครับนะปริมาณของออกซิเจนที่สิ่งมีชีวิตต้องการนะครับเราเรียกว่า BOD นะฮะ biological ครับไม่ใช่ biochemical biological นะฮะ oxygen demand นะครับนั้นก็หาตัวนี้แต่จริงๆกำหนดตัวนี้ก็มีกำหนดนะคือตัวนี้คือมันหาปริมาณออกซิเจนที่สิ่งมีชีวิตใช้ถูกไหมฮะก็แบคทีรีอะไรใครใช้นี่ก็ถือว่าใช่หมดนะฮะดังนั้น DO วันที่0จะมีค่ามากกว่า DO วันที่5ถูกปะเพราะตอนนี้ยังเยอะอันนี้ก็เหลือน้อยลงเพราะว่าถูกใช้ไปนะครับถูกใช้ไปนะฮะซึ่งการหา DO ในที่นี้นะฮะถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรากำหนดค่าในหนังสือพี่จะพยายามเขียนไว้ให้นะว่าในBOD ต้องการมาตรฐานเป็นยังไงนะฮะ DO มาตรฐานเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวไปคิดเดี๋ยวไปหามาให้นะครับในหนังสือมีแหละนะฮะแต่ว่าในคลาสเราไม่ได้พูดกันนะครับว่าต้องเท่าไหร่เพราะพี่อีกไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรต้องจำสักเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกตรงนะอย่างถ้าเป็นบ้านเรือนก็จะมีค่ากำหนด DO แบบหนึ่งถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมี DO อีกแบบหนึ่งนะครับก็ธรรมดานะฮะแต่ค่า DO เนี่ยถ้าน้ำสะอาด DO จะมีค่าเป็นไงฮะมีค่าสูงถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือเราอยากได้ DO ที่มันเป็นไง DO ที่เยอะๆนะฮะเยอะๆก็จะดีนะฮะเยอะๆก็จะดีในขณะเดียวกันนะครับ BOD เนี่ยคือค่าปริมาณของออกซิเจนที่แบคทีเรียนะฮะจริงไม่ใช่แบคทีเรียก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันต้องการนะครับค่านี้ต้องน้อยๆถูกไหมนะจะดีเพราะถ้าเยอะๆแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเดี๋ยวไม่นานออกซิเจนก็จะหมดออกซิเจนก็จะเหลือน้อยลงเรื่อยๆถูกป่ะเพราะอะไรเพราะมันมีตัวอะไรไม่รู้นะฮะคอยกินออกซิเจนอยู่คอยใช้ออกซิเจนอยู่นะฮะอย่าลืมว่าเราเอาตัวเนี้ยเราเอาตัวออกซิเจนเนี่ยเป็นตัวชี้วัดความสะอาดของน้ำนะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะฮะนั้น DO ก็จะหาด้วยวิธีนี้สุดท้าย COD นะ COD ก็ใช้อีกวิธีหนึ่งฮะใช้สารเคมีรูปแบบนึงเลยครับในการใช้ซึ่งส่วนใหญ่ในหนังสือจะไม่มีพี่กิจก็ไม่มีเหมือนกันก็จะมีเขียนแค่หัวข้อสั้นๆให้ดูว่า COD คืออะไร COD มาจากคำว่า chemical ใช่ไหม ดูว่านะฮะCOD มาจาก chemical oxygen demand คือปริมาณออกซิเจนที่ต้องการรวมหมดมีชีวิตไม่มีชีวิตสารเคมีคือพูดง่ายๆว่าใครที่มันหน้าไหนก็ตามแต่ที่มันต้องการออกซิเจนคิดหมดนะฮะสารเคมีใครจะกำจัดบ้าบออะไรคิดหมดเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรารู้จาก COD คือค่า COD เนี่ยจะมีค่ามากกว่า BOD เสมอถูกปะเพราะ BOD คิดแต่สิ่งมีชีวิตแต่ถ้า COD chemical เหมาหมดนะใครมีเคมีบ้าบออะไรต้องใช้ออกซิเจนใช้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นอีดอกเดียวกันก็คือถ้าเยอะๆก็ไม่ดีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราอยากจะให้น้ำสะอาดนั้นต้องมีค่านี้น้อยๆก็จะกู๊ดนะก็จะดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวิธีการตรวจวัดออกซิเจนด้วยกันอยู่3วิธีนะฮะก็อาจจะดูเป็นวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมไปนิดนึงนะครับแต่พี่กิจก็พยายามพูดในมุมมองของเคมีให้ได้ฟังกันว่าเคมีเรามองที่อะไรเราสนใจที่ตรงไหนนะครับทีนี้เหมือนเดิมพอเราคุณภาพได้แล้วรู้จักสาเหตุแล้วก็สุดท้ายก็คือเรามาดูวิธีการป้องกันกันวิธีการจัดการแก้ปัญหากันนะฮะของน้ำเนี่ยจริงต้องบอกว่าวิธีการแก้ปัญหาของน้ำเนี่ยพวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้วหนังสือบางเล่มไม่เขียนเลยถูกไหมฮะหนังสือบางเล่มไม่เขียนเลยนะของพี่พยายามเขียนให้เล็กน้อยนะฮะก็คือช่วยกันดูแลแหล่งน้ำไม่ทิ้งสิ่งสกปรกลงไปถูกไหมฮะว่าโรงงานอุตสาหกรรมมีความเข้มงวดต่อน้ำเสียที่จะปล่อยออกมานะฮะกระทรวงแล้วก็หน่วยงานราชการก็ต้องมีความเข้มงวดในการตรวจวัดนะครับก็ต้องไปตรวจจริงนะไม่ใช่ตรวจมาแล้วมาส่งเซ็นไปก็ไม่ใช่ก็มีความจริงใจมีความตั้งใจในการดูแลนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเคารพนะฮะเขาเคารพเรานะครับปัญหาก็จะไม่เกิดนะเราก็ช่วยกันดูแลแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วน้ำเหล่านั้นนะฮะทรัพยากรเหล่านั้นมันก็ตกไปสู่มือของเราในวันข้างหน้านั่นแหละนะครับตกไปสู่ไม่สู่มือเราก็สู่มือลูกสู่มือหลานเราต่อไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็วิธีการจัดการเรื่องน้ำคงไม่มีอะไรมากนะฮะตั้งแต่การติดเครื่องบำบัดนะฮะการรณรงค์ช่วยเหลือการเข้มงวดของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะฮะก็ช่วยได้ทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือวิธีการ
บำบัดนะไม่ใช่บำบัดสินี่คือวิธีการป้องกันนะครับมลภาวะมลพิษทางน้ำนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับหนังสือพี่พยายามเขียนให้ละเอียดพอสมควรนะครับเผื่อใครชอบอ่านชอบดูแต่แนะนำว่าใครที่ชอบเนื้อหาเรื่องนี้เพิ่มเติมก็อาจจะหาอ่านเพิ่มเติมได้ในกลุ่มของSearch Google ก็ได้นะครับการวิเคราะห์คุณภาพของน้ำนะฮะก็ดูเลยมันมีหน่วยงานราชการมีอาจารย์มีวิธีการมีเครื่องมืออะไรในการขายเยอะแยะไปหมดนะฮะนะเพราะว่าอุปกรณ์คือไม่จำเป็นต้องมาทำแบบนี้ทั้งหมดก็ได้นะครับทุกวันนี้มันก็มีอะไรพัฒนาที่ไปเยอะแยะเลยนะฮะโอเคนะครับแต่นี่คือเบสนี่คือพื้นฐานจริงๆที่น้องๆม.ต้นต้องรับรู้กันนะครับโอเคนะฮะแค่นี้ครับเดี๋ยวพี่ทิ้งกระดาษมาให้แล้วเดี๋ยวเจอกันที่เทปสุดท้ายครับครับ